ในทุกยุคทุกสมัยผืนดินที่เป็นที่ร้างว่างเปล่าไม่มีคนทำกินมีอยู่มากซึ่งบางทีเราก็คิดว่าทำไมปล่อยร้างทำไมไม่ทำนั่นทำนี่เสียดายที่แต่จริงๆแล้วบางทีที่ตรงนั้นทำอะไรไม่ได้ครับดังเรื่องที่ผมจะนำมาเล่าให้ฟังกันในวันนี้สวัสดีครับชาวไทยสารแน่ทุกท่านวันนี้ผมมีเรื่องประหลาดน่ากลัวมาเล่าให้ฟังเป็นเรื่องเกี่ยวกับผืนดินที่มีอาถรรพ์แรงทำอะไรไม่ได้จะแก้ยังไงก็แก้ไม่หายจนกลายเป็นที่รกร้างว่างเปล่ามาจนถึงทุกวันนี้เลยครับให้กำลังใจช่องไทยสารแน่ฝากกดติดตามด้วยนะครับพร้อมกันแล้วเข้าเรื่องกันเลยครับผู้เฒ่าท่านหนึ่งเล่าให้ผมกับพี่ชาฟังว่าณป่ากลางหุบเขาใหญ่แห่งหนึ่งซึ่งเป็นที่ตั้งของหมู่บ้านเล็กๆประมาณ20หลังคาเรือนชาวบ้านในหมู่บ้านอยู่กันอย่างร่มเย็นเป็นสุขโดยที่ว่ารอบๆบริเวณหมู่บ้านนั้นอุดมสมบูรณ์ไม่ว่าจะเป็นแหล่งน้ำมีมากไม่แห้งแล้งป่าอุดมสมบูรณ์เป็นอย่างยิ่งในน้ำมีปลาในนามีข้าวเลยก็ว่าได้ในหน้าฝนปีหนึ่งได้มีกลุ่มอพยพมาจากที่อื่นได้เข้ามาขอทำกินในหมู่บ้านนายบ้านและชาวบ้านก็อนุญาตเพราะที่ทำกินในสมัยนั้นมีมากมายใครขยันก็มีกินร่ำรวยดังนั้นกลุ่มอพยพเหล่านั้นจึงถากถางเลือกที่ทำกินปลูกบ้านเรือนเพื่อพักอาศัยโดยมีชาวบ้านในหมู่บ้านเข้าไปช่วยอีกแรงไม่นานกลุ่มอพยพ10 กว่าคน5 ครอบครัวก็มีบ้านได้พักพิงคนละหลังเป็น5 หลังปลูกอยู่ทางใต้ของหมู่บ้านเป็นกลุ่มบ้านเรือนของคนที่มาอยู่ใหม่เมื่อได้บ้านเรือนแล้วกลุ่มคนที่มาอยู่ใหม่ก็เริ่มถากถางผืนป่าเพื่อทำเป็นที่นาที่สวนเวลาผ่านไปเป็นปีๆทุกคนก็มีที่ทำกินอันอุดมสมบูรณ์เป็นของตัวเองสามารถทำมาหากินเลี้ยงปากเลี้ยงท้องของตัวเองได้เหตุการณ์เป็นปกติสุขเรื่อยมาจนย่างเข้าปีกว่านับจากที่กลุ่มคนอพยพเข้ามาทำกินในหมู่บ้านนี้พวกเขาถากถางที่ทำกินออกไปเรื่อยๆด้วยความขยันขันแข็งเพราะในสมัยก่อนยิ่งขยันมากก็จะมีที่ทางไว้ให้ลูกหลานได้ทำกินไม่อดไม่อยากลุงสอนซึ่งเป็นหัวหน้ากลุ่มคนที่อพยพมาใหม่ถากถางป่าไปทางทิศใต้เจอเข้ากับหินก้อนใหญ่หลายก้อนที่ตั้งเรียงรายกันอย่างเป็นระเบียบหินแต่ละก้อนเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสสูงจากพื้น10 กว่าเมตรได้ลุงสอนเดินสำรวจหินเหล่านั้นแล้วสายตาของแกก็พบเข้ากับเต่าภูเขาตัวใหญ่2 ตัวหมอบอยู่ข้างๆหินก้อนที่3เต่าทั้ง2 ตัวนั้นตัวใหญ่ราวกระด้งฝัดข้าวลุงสอนรีบหาเถาวัลย์เส้นใหญ่ๆมา2 เส้นแล้วมัดกระดองเต่า2 ตัวนั้นไว้ทันทีโดยใช้เถาวัลย์พันรอบกระดองของเต่าทั้ง2 ตัวไว้เพราะตอนนี้เต่าทั้ง2หดหัวหดหางเข้ากระดองเรียบร้อยแล้วแต่ถ้ามันจะหนีไปไหนไม่ได้เพราะติดเถาวัลย์ที่แกมัดรอบกระดองของมันไว้แกรีบไปตามพรรคพวกของแกที่อพยพมาด้วยกันเพื่อนำเต่า2 ตัวนี้กลับไปที่บ้านของแกเพราะแกถือว่าตัวใหญ่ขนาดนี้เนื้อจะต้องอร่อยเหาะอย่างแน่นอนไม่นานแกก็นำเต่าทั้ง2 ตัวมาที่บ้านของแกระหว่างทางพวกของลุงสอนได้เจอกับกลุ่มชาวบ้านที่อยู่ในหมู่บ้านนี้มาก่อนพวกเขาได้ร้องห้ามลุงสอนว่าปล่อยเต่า2 ตัวนี้ไปเถอะเพราะพวกเขาเห็นเต่า2 ตัวนี้มานานแล้วชาวบ้านเชื่อกันว่าเป็นเต่าของเจ้าป่าเจ้าเขาพวกเขาก็จะไม่ทำอะไรมันแต่กลุ่มของลุงสอนหัวเราะแล้วก็ตอบไปว่าเต่านี่เป็นแค่เต่าธรรมดาถ้าเป็นเต่าของเจ้าป่าเจ้าเขาจะจับมันมาได้อย่างง่ายดายแบบนี้หรือแล้วก็พากันหัวเราะเยาะกลุ่มชาวบ้านกลุ่มนั้นเมื่อมาถึงบ้านลุงสอนและพวกก็ก่อกองไฟกองใหญ่ขึ้นเอาตะแกรงเหล็กใหญ่ๆมาวางไว้บนเตาไฟขนาดใหญ่นั้นเมื่อไฟลุกได้ที่ลุงสอนและพวกก็ช่วยกันยกเตาให้พลิกหงายขึ้นเอาไปวางไว้บนตะแกรงร้อนๆนั้นทันทีอนิจจาเต่าใหญ่ผู้เคราะห์ร้ายมันดิ้นรนทุรนทุรายด้วยความเจ็บปวดทรมานแต่ก็ได้แค่ดิ้นเพราะเมื่อมันหงายท้องมันก็ช่วยตัวเองไม่ได้กองไฟร้อนแรงได้เผาไหม้เจ้าเต่าเคราะห์ร้ายตัวแรกจนสิ้นใจตายไปด้วยความทรมานหากพวกเขามองมันดีๆจะเห็นน้ำตาที่ไหลพร่างพรูออกมาจากตาของมัน
ไม่นานพวกเขาก็ยกเต่าที่โดนย่างจนเกือบสุกทั้งเป็นนั้นลงไปวางไว้บนพื้นแล้วก็นำเต่าอีกตัวทำเหมือนกันกับตัวแรกแล้วเนื้อเต่าทั้งสองตัวก็ถูกแร่ออกมาจนเต็มกะละมังใหญ่ๆ2กะละมังพวกเขานำเนื้อของเต่าใหญ่2ตัวนั้นมาต้มยำทำแกงปิ้งย่างกินกันอย่างอร่อยคืนนั้นพวกเขานั่งกินเนื้อเต่าที่พวกเขาทำกินกับเหล้าป่าที่ทำไว้จนดึกดื่นพวกเขามิได้แบ่งเนื้อเต่านี้กับชาวบ้านที่อยู่ก่อนเดิมเลยแบ่งกินกันแค่พวกเขาแต่ถึงแม้ว่าพวกเขาจะแบ่งไปให้ชาวบ้านที่อยู่ก่อนเก่าแต่เดิมก็จะไม่มีใครกล้ารับไว้อย่างแน่นอนรุ่งเช้าพวกเขานำเนื้อเต่าที่ยังเหลืออยู่มากมายหมักเกลือรมควันไว้กินอีกได้เป็นอาทิตย์เหตุการณ์เป็นปกติสุขเรื่อยมาเกือบเดือนลุงสอนก็ถากถางเนื้อที่รอบๆหินก้อนใหญ่ที่เรียงรายเป็น10ก้อนเหล่านั้นแล้วเสร็จเตรียมลงมือปลูกข้าวโพดและพืชไร่ต่างๆไว้กินไว้ขายเพราะบริเวณที่เป็นหินก้อนใหญ่นั้นเหมือนจะมีน้ำซับออกมาดินบริเวณนั้นชุ่มชื้นอุดมสมบูรณ์เป็นอย่างมากเย็นวันหนึ่งวันนี้เป็นวันเดือนดับขณะที่ลุงสอนและพรรคพวกที่ลุงสอนให้มาช่วยปลูกข้าวโพดในสวนใหม่ของแกจะพากันกลับบ้านเพราะข้าวโพดที่ปลูกไว้นั้นแล้วเสร็จพอดีพวกเขาก็ได้ยินเสียงคลืดคลืดเหมือนมีอะไรเสียดสีกับหินก้อนใหญ่ก้อนหนึ่งที่มีน้ำซับไหลซึมออกมาตลอดเวลาทุกคนหยุดเงี่ยหูฟังเสียงนั้นก็ยังได้ยินชัดเจนขึ้นเรื่อยๆลุงสอนเลยพูดขึ้นว่าเสียงอะไรวะไม่มีคำตอบจากเพื่อนๆในกลุ่มมีเพียงสายตาที่มองมาด้วยความคลางแคลงใจทุกคนค่อยๆเดินย่องไปทางเสียงที่ได้ยินนั้นไม่นานทุกคนก็มองเห็นเจ้าของเสียงที่ทำให้ทุกคนสงสัยว่าเป็นอะไรเต่าทุกคนอุทานออกมาพร้อมกันพร้อมกับหัวเราะออกมาพร้อมกันอย่างพอใจเย็นนั้นพวกเขากลับบ้านพร้อมกับเต่าตัวใหญ่กว่าที่ได้ในวันนั้นซะอีกเพราะใช้ 3-4 คนแบกหามก็ยังทุลักทุเลกว่าจะนำเต่าตัวนั้นมาถึงบ้านของลุงสอนลาบปากแท้ๆลุงสอนพูดขึ้นเนื้อเต่าของเราหมดพอดีเลยข้ากำลังอยากกินแกงอ่อมเนื้อเต่าอยู่ทุกคนพูดพร้อมกับหัวเราะขึ้นพร้อมกันอย่างมีความสุขกองไฟกองใหญ่ได้ถูกก่อขึ้นอีกครั้งรอให้ไฟลุกโชติช่วงแรงๆพวกเขาก็จะหงายท้องเต่าขึ้นไปย่างไฟเหมือนเดิมเมื่อกองไฟได้ที่ตะแกรงเหล็กขนาดใหญ่ก็ถูกมาวางไว้บนกองไฟพวกเขายกเต่าตัวใหญ่ตัวนั้นหงายท้องขึ้นไปวางบนกองไฟที่พวกเขาก่อไว้นั้นอย่างทุลักทุเลเมื่อเต่าตัวใหญ่ถูกวางไว้บนตะแกรงเหล็กก็มีสายลมหมุนวนพัดกันโชกมาอย่างแรงจนเต่าและตะแกรงเหล็กนั้นพลิกตกลงจากกองไฟฟืนที่ติดไฟอยู่ในเตาไฟนั้นปลิวว่อนกระจายลุงสอนและพวกร้องเฮ้ยขึ้นมาพร้อมกันเพราะฟืนติดไฟลุกโชนนั้นปลิวกระจัดกระจายไปรอบทิศบางท่อนหล่นลงบนหลังคาบ้านที่มุงด้วยหญ้าคาของแกบางท่อนก็ปลิวเข้าไปใต้ถุนเรือนที่เก็บพืชไร่เก็บข้าวเปลือกของแกแล้วไฟก็ลุกพรึบขึ้นอย่างรวดเร็วหลายคนวิ่งไปเอาครูน้ำถังน้ำมาช่วยกันดับไฟแต่เหมือนว่าจะควบคุมเปลวเพลิงไม่อยู่เพราะไฟที่ติดบนหลังคาและมีลมช่วยพัดเป่าอยู่นั้นติดไฟอย่างรวดเร็วไม่นานไฟก็ลุกโชติช่วงขึ้นท่วมบ้านเรือนของลุงสอนทุกคนจะวิ่งหนีออกจากบ้านเรือนนั้นแต่ว่าตอนนี้รอบๆตัวของทุกคนเต็มไปด้วยพระเพลิงที่โหมกระหน่ำลุกไหม้มาจากป่าทางซ้ายทางขวาหน้าหลังเต็มไปหมดความร้อนระอุจนแสบผิวของทุกคนกลุ่มคนที่อพยพมาใหม่ทั้งลูกเมียวิ่งวนไปวนมาทำอะไรไม่ถูกเพราะน้ำที่มีอยู่ในตุ่มก็ใช้กันจนหมดแล้วไฟก็ล้อมรอบตัวอยู่ออกไปไหนไม่ได้ดีแต่บริเวณลานบ้านของลุงสอนนั้นกว้างใหญ่พอสมควรไฟจึงลามเข้าไปไม่ถึงแต่ความปวดแสบปวดร้อนจนหนังพองนั้นหลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะพระเพลิงโหมแรงท่วมหัวลูกเมียของกลุ่มคนเหล่านั้นร้องไห้กระงมด้วยความกลัวยังไม่ทันที่ทุกคนจะทำอะไรก็มีสายลมหมุนพัดมาอย่างแรงต้นไม้ใหญ่หน้าบ้านของลุงสอนที่ไฟลุกท่วมต้นอยู่ก็เอ็นล้มลงมาทางกลุ่มคนนั้นอย่างรวดเร็วเกินที่ทุกคนจะทำอะไรได้กิ่งใบที่ติดไฟของต้นไม้นั้นปกคลุมทุกคนที่กำลังพยายามดิ้นรนหาทางรอดอยู่
ทุกคนดิ้นทุรนทุรายกว่าจะสิ้นใจตายก็ทรมานนานหลายนาทีทุกคนตายหมดไม่มีเหลือแม้แต่ลูกเมียของพวกเขาบ้าน5 หลังที่อยู่ใกล้ๆกันไม่เหลือแต่เสาแปลกอยู่อย่างเดียวไฟไม่ได้ลุกลามเข้าไปในหมู่บ้านเก่านั้นเลยคนในหมู่บ้านที่เห็นไฟลุกท่วมไหม้บ้านเรือนของกลุ่มคนมาอยู่ใหม่ก็พากันถือถังน้ำครุน้ำมาช่วยแต่ช่วยไม่ได้เพราะไฟนั้นโหมกระหน่ำแรงเหลือเกินแถมมีลมพัดหมุนวนอยู่ตลอดเวลาแต่พอกลุ่มคนเหล่านั้นสิ้นใจตายไปด้วยความทรมานแล้วก็มีลมพัดกันโชกแรงๆมา 3-4 ครั้งแล้วไฟที่โหมกระหน่ำลุกโชนอยู่นั้นก็ดับสนิทลงสร้างความแปลกใจให้กับชาวบ้านอยู่ก่อนเป็นอย่างมากตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาบริเวณที่ผู้อพยพมาอยู่ใหม่ต้นไม้ก็ตายหมดเกลี้ยงเหมือนโดนไฟเผาไหม้อยู่ตลอดเวลาเป็นเหมือนทะเลทรายที่เกิดอยู่กลางโอเอซิสรอบที่พวกเขาเคยอยู่เขียวชอุ่มสมบูรณ์แต่บริเวณที่พวกเขาเคยอยู่กลับแห้งแล้งร้อนเผาในคืนเดือนดับของทุกเดือนชาวบ้านจะได้ยินเสียงร้องโหยหวนเจ็บปวดทรมานของผู้คนทั้งหญิงชายเด็กเล็กร้องไห้โหยหวนดิ้นรนเหมือนโดนไฟเผาไม่จบสิ้นบริเวณนั้นกลายเป็นที่ต้องห้ามของหมู่บ้านห้ามย่างกลายเข้าไปใกล้กลายเป็นผืนดินร้างทำอะไรไม่ได้และเรื่องของพวกเขาก็กลายเป็นอุทาหรณ์ให้คนในหมู่บ้านสร้างสมแต่คุณงามความดีมาตั้งแต่นั้นเมื่อพวกเฒ่าเล่าจบไอ้ชาก็พูดขึ้นว่าที่พวกเขาเป็นแบบนั้นเพราะฐานที่ทำกับเต่าใหญ่2 ตัวหรือครับผู้เฒ่ามองหน้าไอ้ชายิ้มให้แล้วก็ตอบไปว่าอาถรรพ์ก็ใช่แต่สิ่งที่สำคัญนั้นบาปกรรมมีจริงทำอะไรกับใครไว้แล้วไม่มีทางหนีพ้นได้แน่นอนไม่ว่าจะเป็นใครพูดจบผู้เฒ่าก็เหม่อมองท้องฟ้าที่ไกลออกไปสุดลูกหูลูกตาข้างหน้าเนิ่นนานคลิปหน้าผมจะนำเรื่องเล่าแปลกๆหลอนๆสนุกมาเล่าให้ฟังอีกนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังให้กำลังใจช่องไทยสารแนกดติดตามได้ที่นี่เลยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ